เมื่อค่ำคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ที่ผ่านมาได้เกิดปรากฏการณ์ขบวนพาเหรดดาวเคราะห์ครั้งสำคัญเมื่อดาวเคราะห์ถึง 6 ดวงได้แก่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนได้มาเรียงตัวพาดผ่านท้องฟ้าตามแนวสุริยวิถีอย่างสวยงามโดยมีดาวจรัสแสงหลายดวงสว่างสุขใสจนใครก็มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจนทำให้หลายคนสังเกตเห็นเส้นโค้งจางๆพาดจากขอบฟ้าทิศตะวันตกซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากในรอบหลายปีคลิปนี้อับดุล ไททูบได้นำเรื่องราวการเดินทางมาพบกันของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราพร้อมกับพาทุกคนไปไขปริศนาการเรียงตัวของดาวเคราะห์ครั้งสำคัญที่เคยสั่นสะเทือนหน้าประวัติศาสตร์มาแล้วกว่า 2,000 ปีตั้งแต่บันทึกลับแผ่นหินชนวนของอาณาจักรบาบิโลนไปจนถึงลางบอกเหตุจากสวงสวรรค์ที่ทำให้เจงกิสข่านจอมทัพผู้เกรียงไกรต้องตัดสินใจยุติสงครามและถอนทัพจากแผ่นดินจีนอย่างกระทันหันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปกติแล้วดาวเคราะห์แต่ละดวงนั้นมีความเร็วและระยะห่างจากดวงอาทิตย์ต่างกันทำให้ตำแหน่งกระจัดกระจายทว่าในจังหวะเสี้ยววินาทีทางดาราศาสตร์ดาวเคราะห์เหล่านี้จะมาโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันพอดีซึ่งโอกาสแบบนี้ยิ่งมีดาวเคราะห์จำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดขึ้นได้ยากและต้องใช้เวลาชิงจังหวะกันนานหลายสิบหรือหลายร้อยปีล่าสุดในคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2026 ที่ผ่านมาดาวเคราะห์ถึง 6 ดวงได้แก่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวเนปจูนดาวยูเรนัสและดาวพฤหัสบดีได้โคจรมาเรียงตัวให้เราเห็นพร้อมกันบนด้านหน้าวงโคจรเดียวกันในอวกาศหรือที่เรียกกันว่าเส้นสุริยวิถีซึ่งเป็นเส้นสมมุติเดียวกับเส้นทางที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านท้องฟ้าในรอบปีในสายตาของผู้สังเกตบนโลกดาวเคราะห์เหล่านี้ไม่ได้เรียงกันเป็นเส้นตรงแต่ปรากฏเป็นเส้นโค้งจางๆพาดผ่านท้องฟ้าเนื่องจากระนาบวงโคจรที่แบนราบถูกฉายลงบนท้องฟ้าที่มีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลมเส้นทางนี้จึงปรากฏเป็นเส้นโค้งพาดจากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งโดยความโค้งของเส้นสุริยวิถีจะเอียงไปในทิศทางที่ต่างกันตามตำแหน่งของผู้สังเกตเช่นในซีกโลกใต้จะเห็นเส้นเอียงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับซีกโลกเหนือการที่ดาวเคราะห์ถึง 6 ดวงมาปรากฏในภูมิภาคเดียวกันพร้อมกันถือเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างหาได้ยากซึ่งช่วยให้เราเห็นดาวเคราะห์หลายดวงได้ในคืนเดียวโดยครั้งนี้ดาวเนปจูนอยู่ใกล้กับดาวเสาร์มากเพียง1 องศาและดาวยูเรนัสมีตำแหน่งอยู่ใกล้กับกระจุกดาวลูกไก่ในกลุ่มดาววัวซึ่งใช้เป็นจุดสังเกตสำคัญในการช่วยค้นหาดาวเคราะห์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้สิ่งที่ทำให้การเรียงตัวครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือมันเกิดขึ้นในช่วงเย็นซึ่งสะดวกต่อการสังเกตการณ์มากกว่าการเรียงตัวหลายครั้งที่มักเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดความพิเศษอีกอย่างคือในขณะที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นนัดพบกันทางทิศตะวันตกหลังพระอาทิตย์ตกดินดาวอังคารกลับแยกตัวไปปรากฏทางทิศตะวันออกในช่วงเช้ามืดซึ่งการมองเห็นดาวอังคารในรอบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะผู้สังเกตในซีกโลกเหนือที่แสงอาทิตย์กลบจนมิดแต่ผู้ที่อยู่ในเขตร้อนและซีกโลกใต้ยังมีโอกาสมองเห็นได้เพราะแนวเส้นสุริยวิถีทำมุมชันกับขอบฟ้ามากกว่าทำให้ดาวอังคารลอยสูงพอที่จะปรากฏเป็นจุดสีแดงหม่นให้เราเห็นก่อนฟ้าสางในบรรดาดาวที่มาเรียงตัวกันมี4 ดวงที่ได้อวดโฉมให้เห็นด้วยตาเปล่าพร้อมกันนั่นคือดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวพุธโดยมีดาวศุกร์สว่างไสวที่สุดรองจากดวงจันทร์ทำหน้าที่เป็นจุดสังเกตหลักเพื่อระบุตำแหน่งดาวดวงอื่นส่วนดาวพุธยังคงครองตำแหน่งผู้ลึกลับที่สังเกตยากที่สุดเพราะสว่างน้อยและรับขอบฟ้าเร็วมากภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงหลังพระอาทิตย์ตกทำให้ถูกแสงสนธยากลบได้ง่ายดายจึงต้องเริ่มสังเกตการทันทีที่ฟ้าเริ่มมืดในจุดที่ขอบฟ้าโล่งโดยในคืนนั้นดาวพุธและดาวศุกร์ได้ตกลับขอบฟ้าไปก่อนตามด้วยดาวเสาร์ต่างจากดาวพฤหัสบดีและดวงจันทร์ที่อยู่เคียงคู่ท้องฟ้าไปเกือบตลอดทั้งคืนส่วนดาวเนปจูนและดาวยูเรนัส
ต้องใช้กล้อง2 ตาหรือกล้องโทรทัศน์เท่านั้นเนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกที่ห่างไกลและหนาวเย็นจนมีความสว่างน้อยมากอีกทั้งในค่ำคืนก่อนหน้าดวงจันทร์สว่างถึง 90% และอยู่ห่างจากดาวพฤหัสบดีเพียง4 องศาแม้ช่วยให้ภาพบนท้องฟ้าสวยงามเป็นพิเศษแต่ความสว่างของดวงจันทร์ก็ทำให้วัตถุที่ริบหรี่อย่างดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนสังเกตเห็นได้ยากขึ้นแม้ดาวเหล่านี้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในบางดวงแต่สำหรับใครที่มีกล้องโทรทัศน์ก็สามารถเห็นรายละเอียดที่น่าทึ่งอย่างแถบเมฆของดาวพฤหัสบดีหรือวงแหวนอันสวยงามของดาวเสาร์ได้บันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับการเรียงตัวของดาวเคราะห์ย้อนไปถึง185 ปีก่อนคริสตกาลในอาณาจักรบาบิโลนโบราณโดยนักโบราณคดีเพิ่งค้นพบจารึกแผ่นหินนี้ในปี 2020 ซึ่งบรรยายถึงการรวมกลุ่มของดาวเคราะห์5 ดวงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้แก่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวพุธดาวศุกร์และดาวเสาร์ชาวบาบิโลนเป็นอารยธรรมแรกที่เชื่อมโยงดวงดาวเข้ากับวิถีชีวิตมนุษย์ผ่านการศึกษาจักรราศีเมื่อราว 2,500 ปีก่อนจนความรู้นี้แพร่หลายสู่กรีกและอียิปต์จากการเฝ้าสังเกตท้องฟ้าอย่างเป็นระบบพวกเขาพบดวงไฟ5 ดวงที่เคลื่อนที่ได้ท่ามกลางดวงดาวที่หยุดนิ่งจึงเรียกขานดวงดาวที่เคลื่อนที่ได้เหล่านี้ว่า planetes ซึ่งแปลว่าผู้พเนจรอันเป็นรากศัพท์ของคำว่า planet ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนอกจากบาบิโลนแล้วยังมีการพบกระดาษปาปีรุสของอียิปต์ช่วง700ถึง525 ปีก่อนคริสตกาลปรากฏภาพสัญลักษณ์ดาวเสาร์ในฐานะเทพเจ้าซึ่งถือเป็นภาพแทนดาวเคราะห์ที่เก่าแก่มากและจากหลักฐานของวัฒนธรรมต่างๆรวมถึงจารึกแสดงให้เห็นว่าอารยธรรมโบราณใช้การเคลื่อนที่ของเทหวัตถุเช่นการเรียงตัวของดาวพฤหัสบดีและดาวอังคารเพื่อทำนายชะตาของอาณาจักรการเกิดภัยพิบัติหรือเหตุการณ์สำคัญของกษัตริย์ปรากฏการณ์ทำนองนี้ยังคงเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันอย่างการเรียงตัวของดาวเคราะห์6 ดวงที่เพิ่งผ่านมาทว่าสำหรับแวดวงดาราศาสตร์ปัจจุบันการเรียงตัวของดาวเคราะห์ถูกมองว่าเป็นภาพที่สวยงามบนท้องฟ้าและเป็นโอกาสที่หาได้ยากในการสังเกตการดาวเคราะห์หลายดวงพร้อมกันเพื่อทำความเข้าใจระบบสุริยะมากกว่าจะเป็นเหตุการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีนัยสำคัญหรือมีพลังอำนาจกำหนดชะตากรรมโลกแต่สิ่งนี้เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจครับว่าความอัศจรรย์บนท้องฟ้านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มนุษย์เรายังคงมีความเชื่อมโยงกับจักรวาลไม่ต่างจากที่บรรพบุรุษเคยทำมาตั้งแต่อดีตกาลในปี 1226 เกิดปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่หาได้ยากยิ่งเมื่อดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีโคจรมาใกล้กันที่สุดในรอบกว่า800 ปีโดยห่างกันเพียง1 ใน 10ขององศาจนในสายตาของคนยุคนั้นดูเหมือนหลอมรวมเป็นดาวดวงเดียวกันที่สว่างไสวผิดปกติซึ่งมักถูกตีความเป็นสัญญาณสำคัญจากสวงสวรรค์จากทุกวัฒนธรรมนอกจากนี้ไวเบิร์ต ดักลาสนักดาราศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ระบุว่าในช่วงปี 1226 ถึงปี 1227 มีปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ร่วมทิศเกิดขึ้นถึง5 ครั้งสอดคล้องกับความเชื่อในยุคกลางทั้งยุโรปและเอเชียโดยเฉพาะชาวมองโกที่ยึดถือการเคลื่อนที่ของเทหวัตถุเป็นลางบอกเหตุการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกไวเบิร์ต ดักลาสเสนอทฤษฎีว่าปรากฏการณ์ท้องฟ้าที่เกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงเวลาสั้นๆนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจงกิสข่านตัดสินใจยุติการรบในจีนอย่างกระทันหันเนื่องจากมองว่าการที่ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เช่นดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มานัดพบกันบ่อยครั้งในเวลาเพียง2 ปีเป็นสัญญาณจากฟ้าถึงลางร้ายซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของจักรพรรดิมองโกผู้นี้ที่เคยสร้างจักรวรรดิที่มีอาณาเขตติดต่อกันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้เป็นเพียงการคาดเดาจากมุมมองดาราศาสตร์และวัฒนธรรมไม่ใช่หลักฐานโดยตรงจากบันทึกประวัติศาสตร์นักวิชาการบางส่วนมองว่าเป็นเพียงสมมติฐานที่น่าสนใจแต่พิสูจน์ไม่ได้เนื่องจากชาวมองโกไม่ได้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้อย่างชัดเจนทำให้สาเหตุการยุติสงครามและการเสียชีวิตของเจงกิสข่านยังคงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ต่อไปนอกจากเหตุการณ์ของเจงกิสข่านแล้วในปี 1226 ยังมีเหตุการณ์สำคัญระดับโลกเกิดขึ้นพร้อมกันซึ่งช่วยตอกย้ำความเชื่อเรื่องลางบอกเหตุในยุคนั้นอย่างชัดเจนเริ่มจากในฝรั่งเศสมีการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 8นำไปสู่การขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 9กษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของฝรั่งเศสที่ได้รับการยกย่องเป็นนักบุญโดยคริสตจักรคาทอลิก
ในเวลาไล่เลี่ยกันโลกคริสเตียนก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่จากการเสียชีวิตของนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1226 ขณะที่ฝั่งเอเชียกลางและคอเคซัสเมืองทบิลิซีในจอร์เจียต้องพ่ายแพ้และเสียเมืองให้กับสุลต่านจาลันอัดดินมิงบูนูผู้ปกครองคนสุดท้ายของจักรวรรดิควาเลสในยุทธการแห่งกานีการบรรจบกันของเหตุการณ์ใหญ่ทั่วโลกในช่วงที่มีปรากฏการณ์ท้องฟ้าหาได้ยากยิ่งเช่นนี้ทำให้ความเชื่อเรื่องดวงดาวมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้นำในยุคนั้นอย่างไม่อาจปฏิเสธได้และกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ดาราศาสตร์กับวิถีชีวิตมนุษย์นั้นเชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์